คู่เราน่ารักแล้วก็แบบว่าคุยแบบเข้าใจง่ายใช้ภาษาเดียวกันในการคุยกันเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับเวลาสมัยเรียนชอบใส่รองเท้าแตะไปเรียนใส่จนแบบว่าเพื่อนเรียกว่าเทพบุตรรองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นคนที่แสบขนาดนั้นครับผมเป็นคนที่แบบน่ารักอย่างมากชมตัวเองด้วยอย่างมากก็คือแบบว่าแค่แอบหลับครับแอบงีบอะไรก็มีเป็นเรื่องปกติมีคำหนึ่งที่พ่อแม่พูดบอกว่าขอให้แบบว่าผ่านครับผมแบบไม่เบียดเบียนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแบบเรียนจบอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกอ๋อคำนี้ขอให้เรียนจบก็พอใช่ไหมไม่ต้องตั้งใจเรียนแล้วตอนนั้นก็คิดอย่างนั้นเลยไม่ได้ตั้งใจเรียนขนาดนั้นแต่ไม่ได้แบบว่าสเปะสปะขนาดนั้นนะครับผมแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กที่ชอบเข้ากิจกรรมมากกว่าครับผมแบบว่าเป็นลีดด้วยแล้วก็กิจกรรมอะไรที่แบบถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกชอบสิ่งนั้นมากกว่าการเรียนรู้ก็คือการปฏิบัติครับผมรู้สึกว่าผมจำคำพูดแม่เด้งขึ้นมาอีกแล้วว่าเวลาอยากเรียนรู้อะไรหรือว่าทำอะไรต้องทคือทำทันทีก็จะรู้แล้วว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนที่ต้องปรับบ้างน่าจะเป็นการที่เราต้องแบบว่าคิดครับผมมีสมาธิแล้วก็มีสติแล้วก็ไตร่ตรองแล้วก็ตระหนักดูจริงๆเราก็ไม่ได้ว่าเราเป็นคนที่เก่งหรือว่าเป็นคนที่ดีครับผมมันก็ต้องมีแบบสิ่งที่ดีที่ไม่ดีเราเคยทำไม่ดีเราก็ต้องแบบตระหนักมากขึ้นว่าสิ่งนี้เราควรปรับปรุงแก้ไขไงให้ดีไม่มากก็น้อยครับผมอดทนด้วยแหละครับผมอดทนมีสติสมาธิแล้วก็อย่าไปกดดันตัวเองอย่าไปรีบเร่งกับการจะทำอะไรหรือว่ารวบรัดค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วเราก็จะไม่ใช้ทางลัดครับผมเราจะได้เก็บรายละเอียดส่วนนั้นเพื่อเรียนรู้ในการแสดงด้วยหรือว่าสิ่งในการทำงานต่างๆด้วยที่ดีหรือไม่ดีฮะมีครับมีอยู่แล้วเรารู้สึกว่าทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งมีความรู้สึกครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอมเมนต์ในโซเชียลหรือต่างๆที่เราไม่สามารถแบบคอนโทรลได้แล้วก็มันเป็นเรื่องปกติเราทำให้ทุกคนสามารถเข้าใจเราแบบ 100% ไม่ได้หรอกแต่เราก็ทำดีของเราเป็นของตัวเองเราไปอย่างเงี้ยครับผมในสิ่งที่ดีก็จะเป็นในความอดทนที่เราเริ่มจากศูนย์ฝ่าฟันมาแล้วเรารู้สึกว่าในระยะเส้นทางเดินของเรามันแอบเติบโตไวเหมือนกันรู้สึกแบบประทับใจและดีใจมากๆที่ได้เจอแบบสังคมที่ดีคนรอบข้างที่ดีแล้วก็อยู่ช่วยเหลือกันและช่วยกันแบบให้กำลังใจกันครับผมเตรียมตัวยังไงหนึ่งเลยต้องซ้อมครับผมถ้าไม่เริ่มที่จะซ้อมก่อนก็จะเสียเวลาหน้ากองเพราะว่าเวลาหน้ากองมันมีมูลค่ามากเวลาเราทำอะไรมันจะได้ย่นระยะแล้วก็เรื่องของความรู้สึกเราก็ต้องรู้สึกแบบอินมากๆเรื่องฉากเลิฟซีนอะไรเงี้ยเรารู้สึกมันมีความแบบละเอียดอ่อนซึ่งเราต้องคุยกับคู่เราก่อนแต่โชคดีที่แบบคู่เราน่ารักแล้วก็แบบว่าคุยแบบเข้าใจง่ายแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่มุมมองที่แบบต่างกันมากหมายถึงว่าใช้ภาษาเดียวกันในการคุยกันเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผมแล้วก็ในตัวคาแรคเตอร์เรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ฉากเลิฟซีนที่เราต้องอินทุกฉากเลยครับผมเพื่อที่คาแรคเตอร์นั้นจะได้ความรู้สึกออกมาแบบสมบูรณ์ 100% อะไรอย่างเงี้ยครับการตกผลึกของผมก็คือการเรียนรู้ในการทำงานพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันในการทำงานแต่เชื่อว่าทุกงานอะไรเงี้ยมันมีปัญหามันมีทางแก้อยู่แล้วครับผมมันต้องค่อยๆคิดหรือว่าใจเย็นแล้วก็ค่อยๆมีสติอะไรเงี้ยครับผมมุมมองด้านความรักเมื่อก่อนมีสเปคครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า30ยังแซ่บเรียนรู้ครับค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วก็ตอนแรกก็สเปะสปะครับแต่ก็พยายามตบให้เข้ากันหมายถึงว่าตอนนี้ก็ยังแบบไม่ได้แบบ 100% ครับผมแต่ก็ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยทำงานแต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงชีวิตเราที่ดีนะเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตลอดชีวิตมันอาจจะเป็นปี2ปีหรืออะไรมันเป็นโกลเด้นไทม์ของเราก็อยากจะตั้งใจทำตรงนี้ให้ดีที่สุดจริงๆเป็นอย่างนี้ประมาณสัก5ปี6ปีก็ได้นะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้5-6 ปีน่าจะแอดมิดฮะ อันนี้พูดเล่นครับวันนี้พูดเล่นยังทำหลายอย่างมากยิงปืนอยากขี่ม้าหรือทำอะไรพวกนี้แบบมากๆเลยครับพวกที่แบบแอดเวนเจอร์เป็นคนที่ชอบฟิตเนสชอบคุมอาหารอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเวลาพอไม่มีเวลามาช่วงหนึ่งคุมอาหารได้พอช่วงทำงานไม่ได้ละต้องกินอะไรเงี้ยเราก็กินอะไรที่เป็นของหวานมากขึ้น เพื่อเพิ่มพลังงานในร่างกายมันก็ช่วยจริงนะใช่แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็อยากไปออกกำลังกายครับผมมุ
มุมมองด้านความรักเมื่อก่อนมีสเปคครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าใช้คำว่าแก่ได้ไหมไม่สิไม่แก่30ยังแซบครับผมก็รู้สึกว่าไม่ต้องมีสเปคอะเรารู้สึกว่าเราต้องการแค่คนที่แบบว่ามีไลฟ์สไตล์ที่แบบคล้ายคลึงเราหรือว่าเคยบอกเสมอว่าการเป็นตัวเองเป็นสิ่งที่ดีสุดท้ายคนเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนสุดท้ายคนเราก็กลับมาเป็นตัวเองครับผมก็อยากให้เป็นตัวเองครับผมแล้วก็เป็นคนที่ใช้ภาษาเดียวกับเรามีความไลฟ์สไตล์คล้ายคลึงกับเรา